แล้วจานเป็นมั้งผมชงจังนะมาน้ำมามันใช้พักก็ได้ด้วยใช้ได้ไหมพอตัดใบพอไหมเอาตัดประมาณไหนล่ะมั้งเราล้มหนอนเราเราไปต่อlàm YouTube xóa này nó YouTube rồi
เ